อยรถถอยครับโอเคโอเคพายุกำลังถล่มบ้านลุงยวดแล้วดูสิไม้โดนรถเราหรือเปล่าเนี่ยโอ้ยผัดไปทางอื่นนะจ๊ะสัญญาแล้วว่าถ้าฝนไม่ตกฟ้าไม่เลื่อนลมไม่มาเราจะเอาพวงมาลัยไปถวายครับโอ้ยไปทางอื่นนะจ๊ะผัดไปทางบ่มีคนบ่มีบ้านเฮือนคนไปทางทงทางหน้าทางว่างๆโล่งๆแล้วจ้ะกันสาดปิวมาเบิดแสงหน้าต่างข้างบนก็ปิดแล้วใช่ไหมตรงข้างเนี่ยแต่ปิดหรือยังตรงหน้าต่างข้างเนี่ยมีไหมไม่เปิดไหมครับบ้านหลังบ้านก็มีดีนะมีต้นไผ่อยู่พ่อไปนาก็ยังไม่มาอยู่ไหนเนาะยายก็ไปเที่ยวยังไม่มาเลยเอาแค่นี้ก่อนเนาะหัวฟ้า